우리 같이 합독하신 말씀으로 하나님의 복음이라는 말씀으로 오늘 말씀을 나누도록 하겠습니다. 우리 동영상으로 예배드리시고 여기 현장에서 같이 예배드리시는 분들 마태복음 16장 16절의 말씀으로 우리의 신앙을 확신하도록 하겠습니다. 주는 그리스도시요 살아계신 하나님의 아들이십니다. 아멘. 오늘부터 로마서를 갖다 이제 로마서를 통해서 말씀을 전합니다. 우리가 성경을 복음이라고 이 보석이라고 할 때 그 성경 중에 보석 중에 보석이 뭐냐면 이 로마서예요. 복음에 대해서 아주 정확하고 아주 간결하게 표현된 것이 이 로마서입니다. 우리 옆에 사람들 축복해 주시기 바랍니다. 하나님은 당신에게 하나님의 배경을 주셨습니다. 저와 여러분들의 삶에요. 보이지 않게 중요한 것이 뭐냐면 어떤 배경을 갖고 사느냐는 겁니다. 근데 그 배경 중에 가장 큰 배경이 뭐냐? 하나님이 우리의 배경이 되시는 거예요. 그래서 여러분들이요, 먼저 생각할 것이 뭐냐면 영적 배경을 좀 이해하시면 좋겠습니다. 저와 여러분들은 지금 이 태국 땅에 살고 있어요. 우리가 여기 살고 있지만 우리에게는 모국이 있어요. 물론 육신적인 모국도 있지만 영적 모국이 있는데요. 그게 에덴 동산입니다. 저와 여러분들이 이 영적 모국이 이해가 되셔야 되고 나의 진정한 영적 배경이 이 에덴 동산이라는 사실을 아셔야 돼요. 창세기 1장 27절 28절에 보면요. 하나님이 우리 인간을 하나님의 형상대로 지으셨어요. 그리고 우리에게 그 형상을 아는 복을 주시고 생육하고 정복하고 다스리라 했어요. 우리의 실제 신분이 뭐냐면 우리의 신분은 하나님의 형상을 닮은 게 우리의 진짜 신분입니다. 우리가 받은 복은 뭐냐면 하나님이 주신 건세예요. 어떤 건세냐? 이 땅을 정복하는 건세입니다. 이게요. 처음 인간 아담에게 에덴 동산에서 주신 복이고 시작이에요. 우리 주의 이름이요. 참 외우기도 힘든데 실리아건 까몬펫이에요. 맨날 주의 부르니까 쉬운데요. 이름은 실리아건이고 성은 까몬펫이에요. 길죠. 실리아건 까몬펫. 그래서 태국 사람들은 전부 다 닉네임이 있는 거예요. 네. 그러면 오늘 우리 또 통역하고 있는 이름 우리 이영걸이에요. 태국 사람이고 한국 사람입니다. 이름이고 성이에요. 우리 한국은 성 먼저니까 성이고 이름이에요. 근데 태국 이름이고 한국 이름이지
실제 이름은요? แต่ชื่อจริงๆของเรา 실제 성은 아담입니다. นามสกุลที่แท้จริงของเราก็คือนามสกุล 전부 아담으로부터 왔기 เพราะ 때문에요. ทุกคนมนุษย์ทุกคนมาจาก 안 쓸 뿐이지 아담 실리아건 까몬 เรา 펫이에요. แค่ไม่เขียนเฉยๆอาจจะต้องเป็นอดัมศิริยากร 아담 이영걸이에요. เป็นอดัมเดียวก่อน 왜냐? 아담이란 뜻은요, 사람이에요, เพ 사람. ราะความหมายของเขาว่าอดัมก็คือคนมนุษย์นั่นเอง 사람으로부터 เพราะ 시작됐으니까요. พวกเราล้วนเริ่มต้นมาจากการเป็นมนุษย์ 주의 시작이 어떻게 됐느냐? จุดเริ่มต้นของจุดเริ่มต้นอย่างไร 육신적으로 봤을 땐 까몬 펫 가문으로부터 시작된 ถ้า 거예요. ดูฝ่ายเนื้อหนังก็เริ่มต้นมาจากสารตระกูลของกำเนิดเพศ 우리 영걸이는 이씨로부터 시작된 ส่วน 거예요. พี่ยองบอลนั้นก็คือเริ่มมาจากอี 근데 진짜로는 사람으로부터 시작된 แต่ 거예요. พวกเราทุกคนล้วนเริ่มต้นมาจากการเป็นมนุษย์ก่อน 이걸 아는 사람만 คน 사람이에요. ที่รู้จักเรื่องนี้เท่านั้นที่เป็นมนุษย์ 이걸 모르는 사람은 사람이 아닌 뭐라고 해야 ถ้า 됩니까? สมมติว่าไม่รู้เรื่องนี้เนี่ยไม่ใช่มนุษย์แล้วเราจะเรียกว่าอะไรดี 이게요 실제 얘기입니다. ดังนั้นอันนี้คือเรื่องจริง 그 증거가 뭐냐? หลักฐานพยานคืออะไร 창세기 2장 7절에 보면요. ทางอยู่ในพระธรรมสมการที่2ข้อที่ 인간은 하나님이 인간을 흙으로 지으시고 7ก็ได้บอกเอาไว้ว่าพระเจ้าได้สร้างมนุษย์จากของดิน 거기에 생기를 불어넣으셨다 ละ 그랬어요. ลายลงปานเข้ามาสู่ 흙은 육신이고 ซึ่งดินนั้นก็เล็งถึงเรื่องของเนื้อหนัง 생기는 ส่วนลมปาน 영혼입니다. ก็คือวิญญาณและก็จิตวิญญาณ 이게 합쳐진 걸 가지고 และเมื่อรวมสองสิ่งนี้ไว้ด้วยกัน 생명이요. 이게 เรีย 영생이에요. กว่าตรงนี้เป็นชีวิตและอีกอันหนึงก็คือชีวิต 그 인간은 처음부터 영생하는 존재였어요. ตัวตนของมนุษย์ตั้งแต่ดั้งเดิมเป็นตัวตนที่เป็นนิรันดร์อยู่แล้ว 근데 แต่ว่า 우리가 죽었다는 얘기 뭡니까? การที่บอกว่าเราต้องตายหมายความว่าอย่างไร 영이 떠나면 죽는 ห 거예요. มายความว่าวิญญาณแยกออกจากกายเนี่ยคือการตาย 암이 걸리고 교통사고 나서 죽은 것이 아니라 ไม่ใช่เป็นการตายเพราะโรคมะเร็งหรือเป็นการตายเพราะว่าเกิดอุบัติเหตุ 교통사고 났어도 แต่ถึงแม้ว่าอุบัติเหตุเกิดขึ้น 영이 안 떠났으면 아직 살아있는 거예요. ถ้าวิญญาณไม่ได้ออกจากร่างกายไม่ได้ตาย 암에 걸렸어도 아직 영이 안 떠났으면 살아있는 ก็ 거예요. จริงแต่ถ้าเกิดว่าวิญญาณยังไม่ได้ออกจากร่างกายก็ยังไม่ตาย 근데 영이 떠나는 순간 แต่ณวินาทีที่วิญญาณออกจากร่างกาย 죽은 겁니다. นั่นคือการตาย 그래서요, แต่พวกเรา 우리가 실제 성경에 기록된 대로 우리가 이해를 하시고 아셔야 เรา 돼요. ต้องรู้เราต้องเข้าใจตามที่พวกนี้ได้บันทึกเอาไว้ 그런가 하면은요, แล้วถ้าเป็นอย่างนั้นแล้ว 창세기 2장 17절에는 ในพระธรรมสมการที่2ข้อที่17 에덴 동산에 있는 모든 과일은 너의 마음대로 하되 พระเจ้าก็เลยบอกว่าทุกอย่างเลยที่อยู่ในสวนเอเดนผลไม้ทุกต้นมีได้ 선악을 알게 하는 나무는 따먹지 말아라. แต่ยกเว้นต้นเดียวก็คือผลที่รู้ช่วยอะไรอย่างนี้ 따먹는 날에는 정령 죽으리라. ที่เจ้ากินเจ้าจะต้องตายแน่ 뭐냐? 무슨 말이냐? ก็หมายความว่า 죽느냐 사느냐예요. เพราะว่าเราจะอยู่หรือเราจะตาย 이게 무슨 영화 제목입니까? มันดูเหมือนเป็นชื่อละครหนังอะไรสักอย่างหนึ่ง 실제라니까 실제요. คือเรื่องจริงนะมันคือเรื่องจริง 선악과를 따먹으면 죽는 เพ 거고 ราะอะไรเพราะถ้าเรากินผลการไม่รู้ช่วยเราก็จะตาย 안 따먹으면 영원히 사는 거예요. เราก็จะใช้ชีวิตอยู่แบบนั้นจนถึงนิรันดร์ 이게 저와 여러분들의 보이지 않는 배경이에요. รูปภูมิหลังที่ไม่ปรากฏต่อตา 우리의 진짜 시작은 여기서부터 시작된 ของ 거예요. เรามันต้องเริ่มต้นมาจากนี้ 근데 지금 저와 여러분들은 어디에 살고 있느냐? แต่ปัจจุบันตอนนี้เรากำลังอาศัยอยู่ที่ไหน 다른 나라에 살고 เรา 있어요. กำลังอาศัยอยู่ประเทศอื่นที่ไม่ใช่ประเทศของตัวเองก็คือเป็นเมืองนอก 실제 우리가 사는 건 여기서 사는 게 아니라 살지만 실제 우리의 시작은 여기가 아니라고요. เราอาจจะใช้ชีวิตอยู่ตรงนี้ก็จริงแต่เราไม่ใช่ที่อยู่ที่แท้จริงของพวกเราเพราะไม่ใช่จุดเริ่มต้นของเรา 그래서 타국에 산다는 게 뭐냐? การบอกว่าใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศอื่นต่างประเทศ 언어가 다른 거예요. ก็คือการใช้ชีวิตอยู่ที่ภาษาที่แตกต่าง 문화가 다른 วัฒ 거예요. นธรรมก็ต่างกัน 저와 여러분들이요. นั้นพวกเราทุกคน 이 모국에서의 배경은 어떤 배경이냐? ภูมิหลังที่เราบอกว่ามาจากประเทศบ้านเกิดคือ 아담의 삶을 보면은요. ก็คือถ้าเราดูชีวิตของอาดัมเอง 자기를 위해서 지어준 그 여자 하와를 보고 ตอนที่เขาอยู่ในประเทศบ้านเกิดของเขาผู้หญิงที่พระเจ้าสร้างมาให้กับเขาก็คือเอวา 내 뼈 중에 뼈, 살 중에 살이라고 늘 เขา 기뻐했어요. แบบมีความสุขมากๆจนสารภาพออกมาว่าผู้หญิงคนนี้สร้างจากเนื้อของเขาสร้างจากกระดูกของเขา 그리고 하나님이 아담에게 복을 주셔서 แล้วพระเจ้าก็เลยอวยพรให้กับอาดัม 그 아담이 모든 동물의 이름을 짓고 ถึงขั้นที่ให้อาดัมเนี่ยไปตั้งชื่อสัตว์ทั้งหมดเลย 그 동물들과 같이 뛰어노는 แล้ว 거예요. ก็มีความสุขกระโดดโลดเต้นกับพวกสัตว์เหล่านั้น 그러니까 진짜 이 에덴 동산에서는요. นั้นที่สวนเอเดน 어떤 문화냐? 사는 문화예요. ในวัฒนธรรมของสวนเอเดนคืออะไรคือวัฒนธรรมแห่งชีวิต
사는 언어예요. ก็คือเป็นภาษาในการใช้ชีวิต 삶을 살면서 재미있는 문화, 재미있는 ว่า 언어예요. ที่ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขทั้งมีความสนุกสนาน 근데 이 모국을 잃어버린 แต่พอหลังจากที่เราสูญเสียประเทศที่เป็นประเทศบ้านเกิดของตัวเองไป 타국에서의 삶은 어떤 ใช้ชีวิต 삶입니까? ที่เมืองนอกไม่ใช่ประเทศของตัวเองมันเป็นยังไง 날마다 두려워해요. ทุกวันจะต้องมีความหวาดกลัวเข้ามา 내일을 두려워하고 미래를 두려워하고 죽음을 두려워하고 죽음 이유를 เรา 두려워하고 คือกลัวทั้งวันพรุ่งนี้กลัวอนาคตกลัวความตายกลัวหลังจากตายแล้ว 그리고 책임 전가를 해요. แล้วผลสุดท้ายก็เป็นไงกล่าวโทษตัวเอง 날마다 무슨 일이 생기면 나 때문에 그런 게 아니라 저 사람 때문에 저것 때문에 ทุกวันมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นก็ไม่ได้โทษตัวเองก็โทษแต่คนอื่นว่าเพราะเขาเพราะเรื่องนู้น 그리고 내 중심으로 살아요. เราก็ต้องใช้ชีวิตแบบมีสนใจให้ตัวเอง 이 배경을 และภูมิหลังของเรื่องนี้ 놓쳐버린 겁니다. ก็คือสูญเสียภูมิหลังนั่นเองผลเรื่องการสูญเสียภูมิหลังไป 그래서 저와 여러분들은요, แล้วพวกเราทุกคน 이 사실을 이해해야 돼요. เราจะเป็นต้องเข้าใจความจริงนี้ 진짜 에덴 동산에 이 받은 복처럼 우리 이렇게 살아야 되는데 คือจริงๆเราต้องใช้ชีวิตแบบที่ได้รับพรอย่างนี้ชีวิตเราต้องเป็นแบบนั้น 이 사실 죽느냐 사느냐 이 창세기 2장 17절의 언약을 놓치는 순간 แต่เราวินาทีที่เราสูญเสียพระสัญญาของการมีชีวิตก็ต้องการข้อที่17 창세기 3장에 문제가 온 거예요. ปัญหาของมนุษย์ตามที่3ก็เข้ามา 하나님을 떠나서 ก็คือเราแยกขาดจากพระเจ้า 그 하나님을 떠나게 만든 사단의 종이 돼서 เราก็ได้กลายเป็นซาตานที่ทำให้เราเนี่ยถูกแยกขาดจากพระเจ้าได้กลายเป็น 하나님과 함께 살아야 되는 인간이 사단의 종이 된 것이 죄입니다. แล้วก็การที่ลูกของพระเจ้าที่สร้างขึ้นมาตามฉายาของพระเจ้าต้องใช้ชีวิตอยู่กับพระเจ้าก็กลายเป็นท่าสของซาตานนั่นก็คือบาป 근데 하나님이 이 가운데 있을 때 แล้วตอนที่เราอยู่ในที่นี่พระเจ้า 문제가 생기자마자 바로 답을 주신 ตอน 거예요. ที่มีปัญหาเกิดขึ้นปุ๊บพระเจ้าก็ได้ให้คำตอบทันทีเลย 그게 창세기 3장 15절 ตอบนั้นก็คือคำตามที่3ข้อที่15 여인의 후손 ผู้ชายของมีพระเยซูคริสต์ 오실 그리스도입니다. เป็นพระเยซูคริสต์ผู้ที่จะเสด็จมา 그래서 우리가 타국에 살면서 เพราะแบบนี้ตอนที่เราใช้ชีวิตอยู่ที่ประเทศอื่น 창세기 3장 속에 사느냐 เราจะใช้ชีวิตอยู่ภายในสุขภาพที่3หรือว่า 창세기 3장 15절에 답을 가지고 사느냐 เราจะใช้ชีวิตแบบมีคำตอบในสุขภาพที่3ข้อที่15 그게 우리의 배경이에요. คือภูมิหลังของเรา 이게 이해가 되니까 ดังนั้นเราเข้าใจเรื่องนี้ 우리한테요 สำหรับเรา 하나님이 우리에게 주신 천국 복음이 소망이 되는 เรา 겁니다. จะมีความหวังเป็นข่าวประเสริฐแห่งแผ่นดินสวรรค์ 천국은요 สวรรค์ 에덴 동산에도 두 가지 문화였었어요. ก็คือเหมือนกับในสวนเอเดนยังคงมี2วัฒนธรรม 육이 있었고 영이 วัฒ 있었어요. นธรรมของฝ่ายเนื้อหนังแล้วก็ฝ่ายวิญญาณ 죽느냐 사느냐였어요. แล้วก็ต่อมาคือเป็นการมีชีวิตหรือตาย 우리 타국에서도요 แต่ตอนที่เราอยู่ที่ต่างประเทศ 이 원래 언어를 사용하지 않고 เราไม่ได้ใช้ประเทศภาษาดั้งเดิมของเรา 새로운 언어를 쓰는 ไม่ 거예요. ได้ใช้ภาษาแม่แต่เราจะใช้ภาษาอื่น 그러니까 힘든 거죠. มันก็เลยเป็นสถานที่ที่ลำบากมาก 그래서 우리는 천국이 소망이 돼야 ดัง 돼요. นั้นเราถึงต้องมีความหวังในทางไปสวรรค์ 이 천국은요 เพราะอะไรเพราะ 천국의 특징은 뭐냐 ลักษณะพิเศษของสวรรค์คืออะไร 천국의 특징은 ลักษณะพิเศษของสวรรค์ก็คือ 믿음이 기준입니다. คือมีมาตรฐานเป็นความเชื่อ 천국을 소망으로 가질 수 있는 방법이 뭐냐 วิธีการที่เราจะมีความหวังในการไปสวรรค์ได้คือ 믿음만이에요. คือการมีความเชื่อ 어떤 믿음이냐 เป็นความเชื่อแบบไหน 하나예요. 여인의 후손 오실 그리스도를 믿는 เป็น 믿음이에요. ความเชื่อเดียวก็คือความเชื่อในพระเยซูคริสต์ผู้ที่เสด็จมาเป็นคนพันธุ์ของ 믿음만이 แล้วมันเป็นแค่ความเชื่อเดียวเท่านั้น 기준이고요. ที่เป็นมาตรฐานของ 이 천국은요 และสวรรค์นี้ 반드시 있어야 돼요. จะต้องแน่นอนจะต้องมีสวรรค์จะต้องมี 만약에 이 땅을 사는 우리에게 천국의 소망이 ถ้า 없다면 เกิดว่าพวกเราที่อาศัยอยู่ในโลกใบนี้ไม่มีความหวังในการไปสวรรค์ 우리는 살아야 될 가치를 못 느끼는 เราก็ 거예요. จะไม่รับรู้ถึงคุณค่าของการใช้ชีวิต 이 땅에서 살아야 될 이유가 แล้ว 없어요. เราก็จะไม่มีเหตุผลในการใช้ชีวิตในโลกนี้ด้วย 맨날 두려움과 책임 전가와 เพราะว่าทุกวันเราจะอยู่ในความหวาดกลัวทุกวันเราจะโทษคนอื่น 나만을 위해서 살아야 เรา 되는데요. จะต้องใช้ชีวิตเพื่อแบบโทษคนอื่น 그래서 반드시 천국은 있어야 되고요. และสวรรค์เนี่ยเป็นที่จะต้องมี 그 천국은 และสวรรค์นี้ 이 땅에서 체험해야 되는 เรา 거예요. จะต้องมีประสบการณ์ตั้งแต่เราอยู่ในโลกนี้ 그래서 여러분들이요, 이 사실을 이해를 하셔야 ดัง 돼요. ขอให้พวกเราเข้าใจความจริงในเรื่องนี้ 아, 내게 진짜 이 땅에 내 육신은 지금 이곳에 살고 있지만 ตอนนี้เนื้อหนังฝ่ายกายภาพของเราใช้ชีวิตในโลกนี้ก็จริง 나의 시작인 모국 에덴 동산이 있었구나. จุดเริ่มต้นของเราเราต้องรู้ว่าเรามีส่วนเอเดนเป็นจุดเริ่มต้นของเรา
내가 지금 이 땅에 살고 있지만 ตอนนี้เราอาจจะอาศัยอยู่ในโลกนี้ก็จริง 내게는 이 에덴 동산보다 더 나은 천국이 แต่ 있구나. เรามีสวรรค์ที่มันดีกว่าสวนเอเดนเราอยู่ 여러분들이 에덴 동산을 봤습니까? 천국에 가봤습니까? เราเคยเห็นสวนเอเดนไหมคะเราเคยไปสวรรค์ไหมคะ 이게 이해가 되어지고 믿어지는 걸 두고 우리가 복음이라는 การที่ 거예요. เราสามารถเข้าใจเรื่องนี้และเชื่อเรื่องนี้ได้เราเรียกว่าได้คือข่าวประเสริฐ 이 말씀이 내게 들려지는 ตอน 거예요. นี้พระเจ้าให้เราได้ยินพระชนะนี้ 아, 그렇구나. ทำให้เราตระหนักได้ว่าอ๋อมันเป็นแบบนี้นี่เอง 이게 기쁨으로 들려지는 แล้ว 거예요. เราก็ฟังมาด้วยความชื่นชมยินดี 복음입니다. นี่แหละคือข่าวประเสริฐ 복음을 이해하면 ถ้าเราเข้าใจข่าวประเสริฐ 이 말씀이 이해가 เรา 되어지는 จะ 거고요. เข้าใจเมสเสจตรงนี้เลย 이 말씀이 이해되어지는 걸 가지고 แล้วการที่เราเข้าใจเมสเสจพระชนะตรงนี้ 내가 복음 안에 있다. 복음을 가졌다는 เรา 겁니다. ก็ของข่าวประเสริฐแล้วแล้วเราก็อยู่ในข่าวประเสริฐแล้ว 그 하나님의 복음은 이게 복음이에요. 이 그리스도가 여인의 후손 오실 그리스도가. ฉะนั้นข่าวประเสริฐของพระเจ้าคืออะไรก็คือเรื่องนี้ก็คือพระเยซูคริสต์ผู้เสด็จมาในโครงการของผี 그거를요. 로마서를 통해서 말씀을 ฉะ 드리면 นั้นถ้าเกิดว่าให้เรายืนยันทางพระธรรมโรม 하나님의 복음이 ของ 뭐냐? พระเจ้าคืออะไรนะคะข้อที่หนึ่ง 한 복음입니다. 한 ก็ 복음. คือข่าวประเสริฐเดียว 다시 말하면 한 가지 แล้ว 복음이에요. ก็ไหนทีหนึ่งก็คือมีเพียงแค่ข่าวประเสริฐเดียวเท่านั้นแค่หนึ่งเดียว 그 성경대로 하면 ถ้าเราดูตามพระคัมภีร์ 2절에서 4절까지 기록된 말씀으로 보면은요. ถ้าเราดูในข้อตั้งแต่ข้อที่สองถึงข้อที่สี่ 이 한 가지 복음은 약속된 거예요. ข่าวประเสริฐที่เป็นข่าวประเสริฐเดียวเนี่ยเป็นข่าวประเสริฐแห่งคำสัญญา 그 약속된 내용이 뭐냐? แล้วเนื้อหาของคำสัญญานั่นคืออะไร 선지자들을 통해서. ก็คือเป็นเนื้อหาที่สัญญาผ่านทางพวกผู้เผยชนะ 선지자가 누구냐? แล้วบรรดาผู้เผยชนะคือใคร 하나님이 ก็ 대리인입니다. คือผู้แทนของพระเจ้า 우리가 높은 사람이 아래 사람을 부를 때 เวลาที่คนที่อยู่ระดับสูงมาเรียกคนที่อยู่ระดับล่าง 태국 총리가 만약에 주의를 부를 일이 있으면 태국 총리가 직접 와서 부르겠습니까? นายกตัวอย่างนายกในประเทศไทยต้องการที่จะมาเรียกก็ต้องมาเรียกตัวเอง 누군가를 보내겠지요. ต้องส่งคนมา 마찬가지로 ฉะนั้น 하나님은 이 복음을 ข่าวประเสริฐของพระเจ้านี้ 약속하셨는데 มันเป็นข่าวประเสริฐแห่งคำสัญญาของพระเจ้า 하나님의 대리인인 선지자를 통하여 แล้วก็ผ่านทางผู้เผยชนะที่เป็นผู้แทนของพระเจ้า 약속하신 พระ 거예요. เจ้าได้ทำสัญญากับ 그 약속의 내용이 뭐냐? แล้วเนื้อหาของคำสัญญานั่นคืออะไร 그의 아들에 관한 ก็ 거예요. คือคำสัญญาที่เกี่ยวข้องกับพระบุตรของพระองค์ 그의 아들이 누굽니까? พระบุตรของพระองค์คือใคร 독생자 ก็ 예수입니다. คือพระเยซูคริสต์ผู้เป็นพระบุตรองค์เดียวของพระเจ้า 그걸 성경에 기록한 และ 거예요. สิ่งนี้พระคัมภีร์ได้บันทึกเอาไว้ 성경에 약속한 거예요. ก็คือพระคัมภีร์นั่นแหละคือคำสัญญา 그래서 성경은 오래된 약속, เพราะแบบนี้พระคัมภีร์ถึงเรียกว่าเป็นคำสัญญาที่ผ่านมาแล้ว 새 약속 เรียกว่าเป็นคำสัญญา 이렇게 나눠지는 겁니다. คือพระคัมภีร์เนี่ยจะแบ่งเป็นคำสัญญาที่ผ่านมานานแล้วคำสัญญาดั้งเดิมกับคำสัญญา 그게 성경이 뭐냐? 언약의 책이요, 약속의 책이에요. เราถึงเรียกว่าพระคัมภีร์เนี่ยเป็นเล่มแห่งสัญญาเป็นเล่มแห่งคำสัญญาของพระเจ้า 이 약속을 แล้วในคำสัญญานี้ 말씀하신 거예요. ก็คือคำสัญญาที่บอกว่ามาเป็นพระชนะ 이 말씀의 내용이 뭐냐? แล้วเนื้อหาของพระชนะนี่คืออะไร 아들에 관한 거예요. ก็คือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับพระบุตรเอง 다른 거에 관한 게 아닙니다. ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องอื่น 아들에 관한 거예요. 그리스도에 관한 เกี่ยว 거예요. กับพระบุตรเกี่ยวข้องกับพระคริสต์ 그 아들이 누구냐? แล้วพระบุตรของพระองค์นี่คือใคร 육신적으로는 ทางฝ่ายเนื้อหา 다윗의 혈통으로 났다 พระองค์ 그랬어요. ทรงมาจากเชื้อสายของดาวิด 다윗의 혈통으로 오신 그 그리스도가 복음이라는 พระเย 거예요. ซูคริสต์ผู้มาจากเชื้อสายของดาวิดก็คือข่าวประเสริฐ 근데요, แต่ว่า 성경은 ในพระคัมภีร์ 이 다윗도 그 그리스도를 보고 구원받았다 ดา 그랬어요. วิดเองก็เหมือนกันคือคนที่เห็นพระเยซูคริสต์และได้รับความรอด 그 여러분들이 이걸 이해하시는 수준은 굉장히 높으신 수준이 돼야 เรา 돼요. นะคะเข้าใจเรื่องนี้ได้คือระดับที่สูงมากๆ 바리새인들조차 그 율법을 잘 알고 공부를 많이 했다고 하는 바리새인들조차 이게 이해가 안 되는 พว 거예요. กฟาริสีที่เขาเก่งแล้วก็เพ่งในคำบัญญัติเยอะมากเขาจะเข้าใจเรื่องนี้เลย 다윗의 혈통을 따라왔으면 다윗의 후손인데 เพราะอะไรเพราะพระเยซูคริสต์เนี่ยมาตามเชื้อสายของดาวิดเป็นลูกหลานของดาวิด 어떻게 그 오지도 않은 그 그리스도를 보고 다윗이 구원을 받았느냐 แต่ 이거예요. ดาวิดเนี่ยได้รับความรอดผ่านทางพระเยซูคริสต์ซึ่งยังไม่เสด็จมาได้ยังไงโดยการเปลี่ยนพระนามของเรา 근데 그 구약의 내용이 뭐냐? ซึ่งถ้าเราดูในเนื้อหาของพระคัมภีร์โดยคือ 아직 오시지도 않은 그 그리스도 메시아의 그림자를 보고 ก็คือการดูที่เงาของพระเยซูคริสต์ผู้ที่ยังไม่เสด็จมาที่เป็นพระเมสสิยาที่ยังไม่เสด็จมา 구원을 얻는 방법이 จะ 구약이에요. ได้รับความรอดการที่เป็นแบบนี้นั่นคือความรอดที่พูดถึงในพระคัมภีร์เดิม 그러니까 이거는 기쁜 소식이고 복된 소식인데 อันนี้คืออะไรก็คือข่าวดีข่าวประเสริฐ 이 복음은요 และข่าวประเสริฐนี้ 많은 사람들한테 오픈된 แล้ว 비밀이에요. ก็เป็นข่าวประเสริฐที่โอเพนของบรรดาผู้คนมากมาย
어떤 사람은 이게 이해가 되고 깨달아지고 บางคนก็ฟังเรื่องนี้แล้วเข้าใจขนาดนั้น 어떤 사람은 이해가 안 되고 บางคนก็ฟังก็ไม่เข้าใจ 오픈됐는데도 ทั้งๆที่โอเพนแล้วเปิดแล้ว 이해하는 사람이 있고 이해 못하는 사람이 있는 ก็ 거예요. จะมีคนที่ทั้งเข้าใจและไม่เข้าใจอยู่ด้วย 정결의 영으로는요 แล้วต่อมาทางฝ่ายจิตวิญญาณแห่งความบริสุทธิ์ 죽은 자 가운데서 ก็คือจากบรรดาผู้ที่ตาย 부활하셨다 ทรง 그랬어요. เป็นขึ้นมาจากความตาย 여러분들 부활은요 และพวกเราสำหรับพวกของทาง 일단 จากความตาย 죽어야 부활하는 ก่อน 거고요. อื่นที่จะเป็นขึ้นมาจากความตายได้คือต้องตายก่อน 다시 살아나서는 การที่เป็นขึ้นมาจากความตาย 영원해야 ต้อง 부활이에요. เป็นขึ้นมาแล้วต้องอยู่นิรันดร์ถึงจะเป็นการเป็นขึ้นมา 다시 말하면 부활은 영생이에요. หรือว่าหมายถึงการเป็นขึ้นมาจากความตายให้ชีวิตนิรันดร์ 이 내용이 และเนื้อหาในเรื่องนี้ 복음이에요. ก็คือความรู้สึก 근데 이 복음은 และความรู้สึกนี้ 선포된 ต้อง 거예요. กลายเป็นความรู้สึกที่เปล่าประกาศออกไป 선포라는 건 뭡니까? เปล่าประกาศหมายความว่าอย่างไร 상대방이랑 의논하지 않고 일방적으로 한 หมายความ 거예요. ว่าทำโดยฝ่ายเดียวโดยที่ไม่ต้องไปปรึกษาหารือ 이 선포의 특징은 뭐냐면 แต่พิเศษของการเปล่าประกาศคืออะไร 믿지 않으면 안 되는 거예요. คือการที่ถ้าเราไม่เชื่อมันเกิดขึ้นไม่ได้ 순종하지 않으면 안 되는 ถ้า 거예요. เปล่าประกาศออกไปแล้วไม่เชื่อฟังไม่ได้ 그 약속하고 말씀하신 그 선포의 내용이 뭐냐? แล้วเนื้อหาของคำสัญญาเนื้อหาของพระชนะเนื้อหาของการเปล่าประกาศคืออะไร 주 예수 그리스도라는 ก็ 거예요. คือพระเยซูพระองค์ทรงเป็นของที่ 한마디로 한 복음, 하나의 복음인데 그 하나의 복음의 내용이 뭐냐? แล้วเนื้อหาของความรู้สึกเดียวนั่นคืออะไร 이 땅에 오신 그 예수가 우리 주인이요 ก็คือพระเยซูผู้เสด็จมาในโลกพระองค์ทรงเป็นเจ้านายชื่อของเรา 그리스도라는 และ 겁니다. พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า 이게 이해가 되어지면요 ถ้าเราเข้าใจเรื่องนี้ 우리의 시작을 알고 เราจะรู้จักจุดเริ่มต้นของเรา 우리의 미래를 เรา 알아요. ก็จะรู้จักอนาคตของเรา 그리고 지금 현재 내가 살고 있는 แล้วในตอนเนี้ยที่เราใช้ชีวิตอยู่ในตอนนี้ 내 입장을 알고 내 상황을 เรา 알아요. ก็จะรู้จักมุมของเราแล้วก็จะรู้จักสถานการณ์ของเรา 근데 이게 이해가 안 ถ้า 되어지면 เกิดว่าเราไม่เข้าใจความรู้สึกเดียวนี้ 이 영적 배경도 이해가 안 되어지는 เราก็ 겁니다. ไม่เข้าใจในเรื่องภูมิหลังที่เป็นภูมิหลังฝ่ายวิญญาณ 지금 세상의 사람들이 이 사실을 과연 믿을까요? เราลองคิดดูว่าตอนนี้คนนี้เขาเชื่อมันจริง 어떻게 하면 이 땅에서 더 잘 살고 잘 먹을까 생각하지. เราคิดอย่างเดียวว่าเขาจะทำยังไงให้ใช้ชีวิตที่ดีและสุขสบายในโลกนี้ได้ 한 번도 들어보지 못한 이 에덴 동산을 그 사람들한테 얘기하면 이해가 เรา 되겠습니까? ลองคิดดูว่าเรื่องนี้เขาไม่เคยได้ยินสักครั้งเลยเรื่องเกิดสวนเอเดนเข้าใจไหม 시작을 모르는데 เขาไม่รู้จักจุดเริ่มต้นเลย 영원한 천국을 เรา 이해하겠습니까? จะเข้าใจสวรรค์ที่เป็นสวรรค์นิรันดร์ 근데요, 이 사실은 นะในความเป็นจริงนี้ 이해할 수 있는 길은 오직 이 한 복음 되시는 그리스도 안에서만 있어요. ทางเดียวที่จะทำให้เราเข้าใจได้ก็คือทางของความรู้สึกเท่านั้นที่อยู่ในพระเยซูคริสต์เท่านั้น 그래서 이 복음은요, แล้วต่อมาความรู้สึกนี้ 전달될 เนื้อ 복음이에요. หาข้อที่สองต้องเป็นความรู้สึกที่ถูกถ่ายทอด 전달이 돼야 되는 복음이라고요. เป็นความรู้สึกที่จะต้องนำไปถ่ายทอด 전달이 안 되면 ถ้าเกิดว่าความรู้สึกนี้ไม่มีการ 이 사실을 모르니까 เขาไม่รู้จักความจริงนี้ 모국도 천국도 없이 그냥 타국에서 มันก็จะไม่มีทั้งเรื่องของประเทศที่เราเกิดมาไม่มีทั้งแผ่นดินสวรรค์ 시작도 모르고 끝도 모르는 가운데 그 배경이 없는 삶을 사는 แบบ 거예요. ไม่มีภูมิหลังอะไรเลยไม่รู้จุดเริ่มต้นและไม่รู้จุดจบ 여러분도 시작이 없고 끝이 없는 그 가정 가운데 사는 그 삶이 혼돈이지 그게 เรา 정상적인 삶입니까? การใช้ชีวิตแบบไม่รู้จักจุดเริ่มต้นแล้วไม่รู้จักจุดสิ้นสุดแล้วถ้าเป็นแบบนั้นการใช้ชีวิตมันคือการหลงทาง 시작도 모르고 끝도 모르는데 두렵지 않다. 그건 바보지요. จุดจบแม้แบบอย่างนั้นก็คือเป็นเรื่องที่โลก 두려워하는 게 정상이죠. การที่เราต้องหวาดกลัวในการใช้ชีวิตนั้นคือปกติ 내가 목적지도 없이 가는 차를 타고 가면서 เราขับรถและนั่งบนรถแต่ไม่มีเป้าหมายที่จะไปไม่มีจุดหมาย 정확한 방향도 모르면서 เราก็ไม่รู้จักทิศทางว่าเราต้องไปตรงไหน 그냥 여유롭게 운전하고 간다. รถแค่เฉยๆเนี่ยขับไปเรื่อย 그걸 두고 비정상이라는 ๆถ้า 거예요. เราเห็นคนแบบประเภทเนี้เราไม่ว่าเขาเป็นคนที่ไม่ปกติเลย 내가 정확한 목적지를 ถ้า 모르면 เกิดว่าเรายังไม่รู้จุดหมายปลายทางที่ชัดเจนที่เราจะไป 물어보든지 GPS를 틀어야죠. ถามก่อนหรือไม่ก็เปิด GPS เอา 여러분들 이 하나님의 복음은요 ฉะนั้นข่าวประเสริฐของพระเจ้านี้ 전달돼야 되는 복음이에요. เป็นข่าวประเสริฐที่ทำไมต้องถูกถ่ายทอดให้เรา 근데 중요한 건 누구를 통해서 전달이 되느냐 이거예요. สำคัญก็คือจะถูกถ่ายทอดทางการใคร 그게 5절에서 14절 ก็ 내용입니다. คือเนื้อหาที่อยู่ในข้อที่5ถึงข้อที่14 택함 받은
은혜 받은 자를 통해서 하나님은 전달하시는 แล้ว 거예요. ถ่ายทอดความประเสริฐของพระเจ้าผ่านทางผู้ที่ถูกเลือก 에스겔서 3장 17절에서 21절에 보면은요. เรื่องหนึ่งถ้าเราเป็นเสด็จโยบทที่3ข้อที่17ถึง20 이 복음을 깨달은 자, 복음을 받은 자가 บอกว่าผู้ที่ตระหนักในข่าวประเสริฐผู้ที่รับข่าวประเสริฐ 그 주변에 있는 사람들에게 ถ้าเขาไปหาคนที่อยู่รอบข้างเขา 내가 받은 이 복음을 전하지 않으면 ถ้าสมมติไม่ไปหาคนที่อยู่รอบข้างเขาแล้วไม่อยู่รอบข้าง 그 사람들이 받을 죄의 피값을 그 전하지 않은 자한테 묻는다 그랬어요. ค่าจ้างของความบาปนั้นหรือโลหิตของพวกเขาจะตกอยู่ในมือของเรา 반대로 แล้วถ้ากลับกัน 복음을 전했는데 เราเนี่ยไปประกาศข่าวประเสริฐให้เขาแล้ว 그 상대방이 그 복음을 받아들이지 แต่ 않으면 คนที่ฟังไปแล้วเนี่ยเขาไม่รับข่าวประเสริฐที่เราประกาศ 그 사람들이 받아들여서 받는 그 복음의 복을 กับข่าวพระพรแห่งข่าวประเสริฐที่เขาจะต้องได้รับ 또 그 사람한테 준다 그랬어요. พระเจ้าก็จะให้กับคนที่ประกาศ 그러니까 하나님은 모든 기준을 หมายความว่ามาตรฐานทั้งหมดของพระเจ้า 복음에 두시고 그 복음을 전달하는 전도에 두신 อยู่ 거예요. ที่ข่าวประเสริฐแล้วก็อยู่ที่การถ่ายทอดข่าวประเสริฐนั้น 그래서 이 복음은 ฉะนั้นข่าวประเสริฐ 하나님의 복음은 하나님의 모든 ข่าว 거예요. ประเสริฐของพระเจ้านั่นก็คือทั้งหมดของพระเจ้า 그 복음을 และข่าวประเสริฐนั้น 하나님은 누군가를 택하시고 그 택함이 받은 방법이 뭐냐? 은혜를 통해서 ก็คือพระเจ้าได้เลือกใครสักคนหนึ่งให้ถูกเลือกมาแล้ววิธีการถูกเลือกนั้นก็คืออะไรก็คือพระเจ้าให้พระคุณกับคนคนนั้น 이게 바울이 깨달은 และ 복음이에요. นี่แหละคือข่าวประเสริฐที่เปาโลเองได้ตระหนัก 하나님이 바울을 택해서 พอพระเจ้าเลือกเปาโล 은혜를 통해서 바울을 พระ 택해서 องค์ทรงเลือกเปาโลด้วยพระคุณของพระองค์ 이 복음을 전달하게 하신 และ 거예요. ให้เปาโลเนี่ยกลายเป็นคนที่ถ่ายทอดข่าวประเสริฐของพระองค์นี้ 하나님은 누구를 통해서 이 복음을 전달하시길 และ 원하느냐? พระเจ้าเนี่ยปรารถนาที่จะถ่ายทอดข่าวประเสริฐของพระองค์นี้ผ่านทางใคร 바울과 같은 마음을 가진 거죠. ผ่านทางคนที่มีใจเหมือนกับเปาโล 아, 하나님이 나를 택하시는데 이 모든 택하신 것이 하나님의 은혜구나. คือคนที่รู้แล้วจริงๆว่าอ๋อพระเจ้าทรงเลือกเราแล้วการที่เลือกเราได้เนี่ยก็คือทั้งหมดที่เป็นพระคุณของพระเจ้า 그걸 고백하는 자들을 통해서 하나님은 คนที่สารภาพออกมาแบบนี้พระเจ้า 이 복음이 전달되기를 원하시고 전달되도록 맡기신 거라고. พระเจ้าจะมอบการประกาศข่าวประเสริฐเนี่ยให้กับเขาพระองค์จะให้เกิดการงาน 그리고 이 바울은요, และเปาโลคนนี้ 쉬지 않고 เขาได้ทำการอธิษฐาน 기도를 한다 그랬어요. อย่างไม่หยุดพัก 그럼 쉬지 않고 기도를 한다는 การอธิษ 얘기는 ฐานอย่างไม่หยุดพักนั่นแปลว่า 아무것도 하지 않고 기도만 하는 그게 ทำ 아닙니다. อะไรสักอย่างเลยแล้วก็อธิษฐานเท่านั้นเลย 모든 것을 다 하는 가운데 หมายความว่าในท่ามกลางที่เขาทำทุกอย่าง 그걸 기도 안에서 하는 거고, เขาทำภายในการอธิษฐาน 기도는 뭐냐? 하나님과 소통하는 การอธิษ 거예요. ฐานคืออะไรการอธิษฐานคือการสื่อสารกับพระเจ้า 여러분들 기도가 하나님과의 소통이지, และการสื่อสารคือการที่เราสื่อสารกับพระเจ้า 하나님과 소통하지 않고 일방적으로 내가 원하는 것만 늘 얘기하는 그게 기도입니까? ไม่ใช่ว่าเราไม่สื่อสารอะไรกับพระเจ้าเลยแล้วก็พูดแค่สิ่งที่เราต้องการแล้วก็ทำอย่างนั้นเรียกว่าเป็นการอธิษฐานหรือเปล่า 바울이 쉬지 않고 기도한 거는요, การที่เปาโลอธิษฐานแบบไม่หยุดพัก 하나님과 끊이지 않고 소통을 한 การที่ 거예요. เขาสื่อสารกับพระเจ้าแบบไม่มีการตัดขาดกันเลย 그게 하나님이 원하시는 นั่นแหละ 거예요. ก็คือสิ่งที่พระเจ้าทรงต้องการ 하나님이 우리를 창조하신 목적이 เป้าห 뭡니까? มายที่พระเจ้าสร้างพวกเรามาคือเพื่ออะไร 우리와 함께 하시기 위한 เพื่อ 거예요. ที่จะอยู่ร่วมกับเราพระองค์เลยสร้างมันมา 그 다음에 이 바울은요, แล้วเปาโลคนนี้ 바울의 삶이 어떤 삶이었느냐? ของเขาเนี่ยเป็นชีวิตแบบไหน 채무자의 삶이었어요. ชีวิตเหมือนลูกหนี้ชีวิตของลูกหนี้ 원래는 예수 믿는 자를 핍박하러 다녔던 핍박자인데 เพราะอะไรเพราะดั้งเดิมแล้วเนี่ยเขามีคนที่พยายามข่มเหงคนที่เชื่อในพระเยซูคริสต์ 그런 바울을 하나님이 택하셔서 และเปาโลที่เป็นแบบเนี้ยพระเยซูคริสต์ได้เลือกคน 은혜를 주신 ให้ 거예요. พวกคุณนะคะ 사도행전 ในกิจการ 9장 15절에 보면 บทที่9 하나님이 예수님이 바울을 만나시고 พระเจ้าพระเยซูคริสต์ได้พบกับเปาโล 그 바울을 아나니아에게 보냅니다. แล้วพระองค์เนี่ยก็ส่งให้อานาเนียไปหาเปาโล 다메섹에 사는 데서 만나고 직가라고 하는 곳에 있는 아나니아에게 가게끔 해요. ก็คือให้ไปที่เมืองที่ชื่อว่าดามัสกัสนั่นเองไปหาอานาเนีย 그 아나니아가 แล้วอานาเนียคนนี้เนี่ย 이 바울을 자기한테 보내니까 พระเจ้ารู้แล้วว่าพระเจ้าส่งเปาโลมาให้เขา 아나니아가 누구보다 바울을 잘 알고 แล้ว 있었거든요. อานาเนียเนี่ยก็คือคนที่รู้จักเปาโลดีกว่าใครเลย 아니 이 바울은 믿는 자들을 갖다 이 죽이기까지 한 자 แล้ว 아닙니까? อานาเนียก็ถามพระเจ้าเลยเปาโลคนนี้มันคือคนที่
이런 자를 제가 만나서 복음을 어떻게 복음을 เราเลย 전합니까? มาถามกับพระเจ้าว่าผมเนี่ย 그때 예수님이 แล้ว 말씀하셨다니까요. หลังจากนั้นเนี่ยพระเยซูก็ได้ตรัสกับเขา 아나니한테 아무 소리 하지 말고 가라. บอกว่าเนี่ยไม่ต้องพูดอะไรไม่พูดอะไรไป 이 사람은 เพราะว่าเขาคนนี้เนี่ย 나의 이름을 คือคนที่จะนำนามของเรา 이방인과 임금들과 ไปหาคนที่เป็นคนต่างชาติ 이스라엘의 후대를 위하여 แล้วก็เพื่อรุ่นหลังของชาวยิวด้วยอิสราเอล 내가 택한 나의 เขา 그릇이라. เป็นภาชนะที่เราได้เลือกสรรไว้ 사실은 예수 믿는 자를 핍박하면서 죽어야 되고 지옥 가야 되는 이 바울이요. ก็คือเปาโลที่คงเห็นผู้เชื่อ 예수님의 은혜로 แต่เขาไม่เป็นแบบนี้คือพวกคุณของพระเจ้า 완전히 พระ 바뀌니까 เจ้าเปลี่ยนเขาอย่างสิ้นเชิง 이제는 내가 모든 사람에게 채무 빚진 자의 삶을 산다는 ให้ 거예요. เขารู้สึกได้ว่าเนี่ยเขาเป็นคนที่ติดหนี้นั่นเองแล้วก็ใช้ชีวิตในการปกป้องผู้คนในการที่เขาติดหนี้นี้ 이건 바울의 얘기로 끝나는 것이 아니라 เรื่องนี้มันไม่ได้จบลงแค่เรื่องราวของ 이 시간 하나님이 우리에게 주시는 เว 말씀이에요. ลาที่พระเจ้าทรงทำให้พวกเราทุกคนในเวลานี้ 내가 하나님의 은혜로 부르심을 받은 자가 เรา 맞는가? ใช่คนที่พระเจ้าเรียกมาหรือพวกคนของพระเจ้าจริงไหม 내가 진짜 이제 그 이름으로 기도할 수 있는 신분과 건세를 가지고 ตอน 있는가? นี้เรามีสถานภาพและสิทธิอำนาจที่จะสามารถอธิษฐานในพระนามของพระเยซู 원래는 내가 우상 섬기면서 ดั้งเดิมแล้วเราเป็นคนที่นมัสการรูปเคารพ 하나님의 진노의 자리에 있었던 내가 เราที่อยู่ในที่ที่ต้องถูกพระพิโรธของพระเจ้าลงโทษ 하나님의 자녀가 됐다는 사실을 พระเจ้ากลับให้เราเป็นลูกของพระเจ้า 믿고 감사할 때 เวลาที่เราเชื่อแล้วก็ขอบพระคุณในความจริงนี้ 하나님은 반드시 전달돼야 될 복음을 우리에게 맡기는 พระเจ้าจะ 거예요. มอบข่าวประเสริฐที่จะถูกถ่ายทอดให้กับเราแน่นอน 왜 그러느냐? เพราะทำไมถึงเป็นแบบนั้น 이 เพ 복음은요 ราะว่าข่าวประเสริฐนี้ 능력의 복음이기 때문에 ยัง 그래요. น้อยสามเพราะข่าวประเสริฐนี้เป็นข่าวประเสริฐแห่งฤทธิ์การธรรม 능력의 복음이라는 것이 뭐냐? อะไรคือข่าวประเสริฐแห่งฤทธิ์การธรรม 이 바울이 고백을 했어요. เปาโลได้สารภาพบอกว่า 나는 복음을 부끄러워하지 않는다고. ว่าข้าพเจ้าไม่มีความละอายในเรื่องข่าวประเสริฐ 여러분들 세상에 보면요 ฉะนั้นพวกเราถ้าเรามองไปที่โลก 교회를 다니면서도 มีคนมากมายที่ถึงแม้เป็นไปเพื่อน 복음을 정확하게 이해하지 못하니까 แต่ว่าเขายังไม่เข้าใจข่าวประเสริฐอย่างชัดเจน 내 주변 사람들한테 나는 내가 복음을 아는 그리스도인이라고 얘기 안 하고 사는 사람들이 많이 หลาย 있어요. คนเลยที่ยังไม่กล้าบอกผู้คนที่อยู่ด้วยหรือว่ารอบข้างว่าตัวเองเนี่ยไปคริสตจักรหรือว่าเป็นคริสเตียน 나 혼자 뭐 있을 때는 밥 먹을 때 기도하다가도 หรือไม่ก็ตอนที่นั่งกินข้าวคนเดียวเนี่ยอธิษฐาน 주변에 안 믿는 사람들이 있으면 แต่ถ้าเกิดว่าอยู่ร่วมกับผู้ไม่เชื่อคนอื่น 내가 믿는다는 사실을 기도로 보여줘야 ๆจริ 되는데 งๆเราจะต้องแสดงให้เขาเห็นถึงการที่บอกว่าเราเชื่อได้การอธิษฐานตอนกินข้าว 기도 안 하고 안 보여주는 사람들이 แต่ 있어요. ก็มีคนกลุ่มนี้ที่บอกว่าไม่ยอมอธิษฐานต่อหน้าผู้ไม่เชื่อ 그건 다른 말로 하면요. นั้นการพูดแบบนี้ให้พูดหมายถึง 이 복음의 능력을 체험하지 못한 หมายความ 거예요. ว่าเขาคือคนที่ยังไม่มีประสบการณ์ที่ทันทำข่าวประเสริฐ 이 복음을 보이지 않게 부끄러워하는 ก็ยัง 거예요. คงอับอายอยู่ยังคงละอายในเรื่องของข่าวประเสริฐนี่ 근데 성경에 나오는 แต่ว่าถ้าเราในห้องนี้ 렘넌트들 7명, ถ้าเราดูชีวิตของเราทั้งเจ็ดคน 모세나 ไม่ว่าจะโมเสส 요셉이나 โยเซฟ 사무엘, 다윗 같은 ซา 사람들은요. มูเอลดาวิดพวกเขาเหล่านี้ 다니엘과 에스더 같은 อ 사람들은요. ย่างคนดาเนียลเอสเธอร์ 노예 주제, พวกเขาเนี่ยเป็นทาสสภาพคือเป็นทาส 포로 주제, สภาพคือเป็นมือขึ้น 속국 ส 주제예요. ภาพคือเป็นเฉลยคือเป็นมือ 왕들 앞에 แต่เขาก็จะไปยืนอยู่ตรงหน้ากษัตริย์ 당당히 하나님을 ใน 선포했다니까요. การเป่าประกาศเรื่องราวนี้ออกไป 저는 언제고 저한테 한번 그런 기회가 올까 싶은 마음을 갖는데요. จริงๆอาจารย์มีใจอยู่นะคะที่ว่าคิดว่าวันหนึ่งเนี่ยโอกาสแบบนั้นมันจะเข้ามาถึงแน่นอน 여러분 잘 아시잖아요. 야곱이 ซึ่งเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมคะเรื่องราวของยาโคบรู้ดีอยู่แล้ว 애굽에 쌀이 없어서 간 ตอน 거잖아요. นั้นที่เขาไปอียิปต์เพราะว่าเขาไม่มีข้าวจะกินไม่มีข้าวสารด้วยต้องไป 아들 요셉을 만나러 간 ต้อง 거잖아요. ไปเพื่อไปพบกับลูกชายก็คือโยเซฟที่อียิปต์ 그때 야곱의 나이가 130이 และ 넘었는데 ในตอนนั้นอายุของยาโคบได้ประมาณ130 ปีกว่า 그때 상황은 힘없는 노인이요. แล้วในสภาพการตอนนั้นเขาเป็นสภาพที่เป็นคนชราและที่อ่อนแรงมากไม่มีกำลังนะ 쌀이 없어가지고 강대국인 애굽으로 간 เป็น 상황이에요. สภาพการสภาวะการที่จะต้องไปเพราะว่าตัวเองไม่มีข้าวสารเลยต้องไปที่อียิปต์ที่เป็นประเทศมหาอำนาจที่ไปเอาข้าวสาร 그런 노인이 เป็นคนชราที่เป็นแบบนี้ 아들 요셉이
왕 바로 왕을 만나게 해주자마자 แล้วในวินาทีที่ลูกชายคือโยเซฟเนี่ยพาเขาไปเจอกับกษัตริย์ฟาโรห์ 거기서 야곱이 그 바로 왕을 축복 기도하는 เขา 거예요. อธิษฐานอวยพรฟาโรห์ 우리가 아는 야곱은 ยาโคบที่เรารู้จักกัน 좀 마음에 안 들지만 มันค่อนข้างจะไม่ถูกใจเราใช่ไหมคะ 그 바울이 하는 행동은요 แต่ว่าการกระทำของเขา 복음을 부끄러워하지 않는 เป็น 거예요. การกระทำที่เขาไม่ได้ละอายในเรื่องของความประเสริฐเลย 복음을 당당히 여기는 เขา 거예요. กล้าหาญมากในเรื่องของความประเสริฐ 그러니까 그 노인이 그 ถึงแม้ว่าเขาจะ 힘 있는 왕한테 축복 기도를 해주는 เป็น 거죠. คนชนะแต่เขายังกล้าอธิษฐานต่อหน้ากษัตริย์ที่มีอำนาจมาก 아, 그 다니엘 포로로 온 소년이 ๆแล้วก็ดาเนียลเองก็เหมือนกันที่เป็นแค่เด็กหนุ่มที่ถูกนำตัวไปเป็นเฉลย 그 왕 앞에서 당당하게 나는 우상을 섬길 수 없다라고 얘기를 하는 เขายังกล้า 거죠. พูดต่อหน้ากษัตริย์อย่างกล้าหาญเลยว่าเขาจะไม่นมัสการ 그 부끄러워하지 않는 그것이 어디서부터 나오는 แล้ว 힘입니까? ตำนานตรงนี้ที่บอกเป็นตำนานที่ทำให้พวกเขาไม่อับอายในเรื่องของความประเสริฐ 이 복음이 그냥 복음이 아니라 능력의 복음이라 ที่บ 이거예요. อกไปว่าความประเสริฐนี้ไม่ใช่ความประเสริฐธรรมดาแต่เป็นความประเสริฐที่มีฤทธิ์อนุภาพเป็น 그 증거가 뭐냐? แล้วหลักฐานพยานคืออะไร 모든 믿는 자에게 ก็คือเพื่อให้ทุกคนที่เชื่อ 이 복음은요 ความประเสริฐในเรื่องนี้ 하나님의 능력이에요. เป็นฤทธิ์อนุภาพของพระเจ้าเพื่อให้ทุกคนที่เชื่อได้รับความรอด 모든 자한테 하나님의 능력이 아니라 ไม่ใช่ว่าเป็นฤทธิ์อนุภาพให้แก่ทุกคนไม่ใช่ 믿는 모든 เป็น 자예요. ทุกคนที่เชื่อต่างๆที่จะเป็นฤทธิ์อนุภาพของเขา 그러니까 모든 자가 믿을 수 있는데 ทุกคนสามารถเชื่อได้ 다 믿는 건 ไม่ใช่ 아니에요. ทุกคนที่เชื่อ 믿는 자만 มีเพียงแค่ผู้ที่เชื่อเท่านั้น 하나님의 능력이 되는 거고 ที่ข่าวประเสริฐนี้จะเป็นฤทธิ์อนุภาพให้กับเขา 하나님의 능력임을 믿는 자가 믿는 คน 자예요. ที่เชื่อในฤทธิ์อนุภาพของพระเจ้านั่นแหละคือผู้ที่เชื่อในสิ่งนั้น 그러면서 유대인과 헬라인에게 แล้วต่อมาก็คือให้กับพวกยิวและพวกกรีก 이 얘기는 뭐냐? คำพูดที่หมายความว่าอย่างไร 모든 사람에게 หมายความว่าให้แก่ทุกคน 필요한 게 뭐냐? หมายความว่าอะไรคือสิ่งที่จำเป็นต่อทุกคน 이 복음입니다. ความประเสริฐนี่แหละคือสิ่งที่จำเป็นต่อทุกคน 여러분들 이 유대인이랑 ฉะนั้นพวกเราในเรื่องของ 헬라인이요 ทั้งยิวแล้วก็กรีก 함께 복음을 믿는다? การที่เขาสามารถเชื่อในข่าวประเสริฐได้ 이거는 이들 스스로는 할 수가 มัน 없어요. เป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้เลย 그 복음의 능력이 있어야만 가능한 เป็น 겁니다. ไปได้เพราะข่าวประเสริฐมีกำลังเป็นไปได้ 다시 말하면 하나님이 깨닫게 해주셔야만 알 수 있는 หรือ 거예요. อีกทีนึงคือต้องพระเจ้าต้องเป็นผู้ที่ทำให้ตระหนักได้เท่านั้นสิ่งที่จะเกิดขึ้น 사도행전 22장 ในพระธรรมกิจการบทที่ 29절에서 30절에 보면요. 29 30 21장입니다. การกิจการบทที่ 이때 당시에요. ในสมัยนั้น 이제 바울이 감옥에 갇히고 죽을 상황까지 갔는데요. เป็นสภาพการของเปาโลที่จะต้องถูกฆ่าแล้วก็ต้องถูกคุก 이유가 뭐냐? เหตุผลที่เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะอะไร 이때 당시 예루살렘 성전에요. เพราะในสมัยนั้นนะคะวิหารกรุงเยรูซาเล็ม 성전 내부에 ภายในวิหาร 벽을 하나 두고 จะมีกำแพงอยู่กั้นอยู่ 유대인과 헬라인이 나눠져 เพื่อ 있었어요. ที่จะแบ่งความเป็นยิวแล้วก็เป็นกรีก 아니 하나님한테 예배드리는 성전에 무슨 유대인과 헬라인이 왜 나눠집니까? การพระเจ้าแต่ทำไมต้องมีการแบ่งแยกกันว่าไหนกรีกหรือยิว 근데 나눠져 있어가지고요. แต่มันมีกำแพงที่แบ่งอยู่ 이방인이 แล้วก็คนที่เป็นคนต่างชาติ 유대인의 뜰로 넘어오면 ถ้าเขาข้ามมาทางฝั่งดานของยิว 사형당하는 เขา 거예요. จะต้องถูกฆ่า 그러니까 이들이 같이 복음으로 하나 되는 거는 สำหรับการที่ยิวกับกรีกเนี่ยสามารถเป็นหนึ่งเดียวกันได้ด้วยความประเสริฐ 당시 율법으로는 당시 상황으로는 안 되는 거죠. ในสภาพการตรงนั้นมันเป็นไปไม่ได้ 하나님의 능력으로만 가능한 ที่ 거예요. เป็นไปได้ก็เพราะว่าความประเสริฐที่ทำให้ 그래서 하나님의 복음이 ดังนั้นความประเสริฐของพระเจ้า 곧 예수가 그리스도라는 것이 복음인데 ก็คือพระเยซูที่เป็นพระคริสต์นั่นคือความประเสริฐของพระเจ้า 이 복음은 이 땅의 복음은 하나밖에 없어요. และความประเสริฐนี้ในโลกใบนี้มีเพียงแค่ความประเสริฐเดียว 다른 복음은 ห 없어요. มายความว่าไม่มีความประเสริฐอื่น 그리고 이 복음은 반드시 และความประเสริฐนี้ 모든 사람들에게 전달돼야 ก็เป็น 돼요. ความประเสริฐที่ถูกถ่ายทอดให้กับทุกคน 전달되지 않으면 ถ้าเกิดว่าไม่ถ่ายทอด 그 삶은 ชีวิตนั้น 나도 모르게 타국에서의 삶으로 끝나는 게 อาจจะ 삶이에요. เป็นชีวิตที่จบลงเพียงแค่เมืองนอกหรือประเทศอื่น 근데 왜 하나님이 우리에게 이 복음을 주셨느냐? แต่ทำไมพระเจ้าถึงประทานความประเสริฐนี้ให้กับเรา 능력의 복음이기 때문에 주신 เพราะว่า 거예요. ความประเสริฐมีฤทธิ์อนุภาพพระเจ้าถึงประทานให้กับเรา 우리로 하여금 힘들게 주신 게 พระ 아니라 เจ้าไม่ได้ให้เพื่อเราลำบาก 이 능력의 복음을 통해서 แต่พระเจ้าต้องการให้
평안한 삶을 살 수 있도록 주신 พระ 겁니다. เจ้าไม่ให้เราใช้ชีวิตอย่างสงบสุขหรือว่าได้รับสันติสุขได้ 그래서요, 결론은 อัน 뭐냐면 นี้บทสรุปคืออะไร 우리가 하나님의 의를 아는 พวก 거예요. เราได้รู้จักความชอบธรรมของพระเจ้า 하나님의 의가 뭐냐? แล้วความชอบธรรมของพระเจ้าคืออะไร 하나님의 뜻이고 ก็คือน้ำพระทัยของพระเจ้า 하나님의 계획이거든요. แผนทางของพระเจ้า 이 하나님의 뜻, 하나님의 계획을 그리스도를 통해서 이루시는데 แผนทางของพระเจ้าและน้ำพระทัยของพระเจ้าได้สำเร็จผ่านทางพระคริสต์ 그 내용이 뭐냐? เนื้อ 구원이에요. หาที่สำเร็จนั้นคือความรอด 그래서 여러분들이요, ฉะนั้นพวกเรา 구원받은 자가 ผู้ที่ได้รับความรอด 그리스도를 통해서 구원받은 자가 이 사실을 이해가 되는 คน 거예요. ที่ได้รับความรอดของพระเยซูคริสต์จะเข้าใจความจริงในเรื่องนี้ 그리스도를 통해서 구원받은 게 เพราะ 복음이에요. การที่เรารับความรอดของพระเยซูคริสต์นั่นคือความประเสริฐ 근데 오늘 성경은 뭐라고 또 얘기를 하느냐? และในพระคัมภีร์วันนี้ได้พูดถึงอะไร 이 하나님의 의는요, ได้พูดถึงความชอบธรรมของพระเจ้า 복음으로만 나타난다 บอก 그랬어요. ว่าได้แสดงออกมาโดยความประเสริฐเท่านั้น 저와 여러분들이 하나님의 뜻을 안다. ถ้าเกิดว่าเรารู้จักน้ำพระทัยของพระเจ้า 하나님의 계획을 안다. รู้ถึงแผนการของพระเจ้า 그 얼마나 큰 배경입니까? นั่นจะกลายเป็นภูมิหลังที่ใหญ่มากมายขนาดนั้น 근데 16, 17절에 보면 ถ้าเราดูในข้อที่6ถึง17 이 복음은 ข่าวประเสริฐยิ่ง 하나님의 의는 복음으로 나타난다 그랬는데요. ก็บอกว่าได้สำแดงออกมาความชอบธรรมของพระเจ้าได้สำแดงออกมาโดยความประเสริฐ 선지자를 통하여 ผ่านทางผู้เผยพระชนะ 미리 ล่วงหน้า 반드시 가르쳐 준다 그랬어요. แล้วก็จะให้รู้ก่อนแน่นอน 이게 뭐냐면 아모스 3장 7절에 나오는 พระ 말씀입니다. ชนะที่อยู่ในพระอาโมสบทที่3ข้อที่ 하나님은 하나님의 일을 하실 때 7เวลาที่พระเจ้าทำการงานของพระเจ้า 그 하시고자 하는 것을 ทุกอย่างเลยที่พระองค์ทรงทำ 선지자를 통하여 미리 말씀해 주시지 않으신 적이 없다는 บอก 거예요. ว่าไม่เคยเลยที่พระองค์จะทำโดยที่ไม่เปิดเผยเรื่องนี้ให้แก่ผู้รับใช้หรือผู้เผยพระชนะของพระเจ้าก่อนที่เกิด 8장 11절에는요. แล้วในอาโมสบทที่8ข้อที่11 하나님이 기근을 주셨는데 พระองค์ได้ประทานความกันดารให้ 양식이 없어서 배고픈 것이 ไม่ 아니고 ใช่เป็นความกันดารจากการที่ไม่มีอาหารกิน 물이 없어서 갈증을 느끼는 것이 ไม่ 아니라 ใช่เป็นการกันดารน้ำแล้วก็กระหายน้ำเพราะไม่มีน้ำดื่ม 하나님의 말씀이 없어서 แต่เป็นเพราะว่าไม่มีพระชนะของพระเจ้า 갈증이 있다 그랬거든요. เลยเกิดความกระหายเกิดขึ้น 여러분 기근도 นั้นพวกเรานะคะไม่ว่าจะเป็นการกันดาร 전염병도 โรคระบาด 전쟁도요. สงคราม 하나님의 허락이 없으면 안 되는 สิ่งเหล่านี้ 거예요. พระเจ้าไม่อนุญาตให้เกิดขึ้นไม่ได้ 그럼 불신자들이 이걸 어떻게 이해를 เรา 하겠습니까? ที่ไม่ใช่จะเข้าใจเรื่องนี้ว่าอย่างไร 기근도 전염병도 하나님이 허락하게 เราบอกว่าการกันดารอาหารหรือแม้แต่โรคระบาดก็เป็นเรื่องที่พระเจ้าอนุญาต 사람들이 그렇게 두려워하고 싫어하는 그 지진, 기근, 전쟁 이 모든 것이 하나님이 허락하에 이루어졌다. เราบอกว่าสิ่งเหล่านี้มันเกิดขึ้นได้เพราะว่าพระเจ้าอนุญาตให้เกิดขึ้นเป็นสิ่งที่หวาดกลัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกันดารอาหารสงครามหรือแม้แต่ในเรื่องของโรคระบาด 그 절대 불신자들이 이해할 수 없는 วัน 거예요. นี้จริงๆผู้ไม่เชื่อไม่มีทางเข้าใจได้ 하나님이 허락하신 그 기근도 전염병도 전쟁도요. ในเรื่องของสงครามโรคระบาด 복음을 위해서 하신 하나님의 의예요. ก็คือพระประสงค์ของพระเจ้าที่มีเพื่อความประเสริฐนั่นเอง 그래서 여러분들이요. ตอนนี้พวกเราทุกคน 하나님의 의는 복음에 나타났는데 ก็ได้บอกแล้วว่าความชอบธรรมของพระเจ้าได้สำแดงความสามารถ 믿음으로 믿음에 이른다 그랬거든요. โดยความเชื่อเพื่อความเชื่อ 저와 여러분들이 이 사실을 어떻게 이해할 수 있느냐? เราจะเข้าใจความจริงในเรื่องนี้ได้ยังไง 하나님이 주신 은혜로만 가능한 거예요. เราจะเข้าใจได้ก็โดยพระคุณที่พระเจ้ามอบให้เท่านั้น 내가 이 사실이 믿어지는 방법은 오직 은혜로 เพราะว่า 내게 믿음이 생겨서요. มีเพียงแค่โดยพระคุณเท่านั้นที่ทำให้เรามีความเชื่อเท่านั้นเกิดขึ้น 점점 믿음이 แล้วความเชื่อของเราก็ผ่านไปเรื่อย 승리에까지 이르게 되는 거예요. ๆก็จะนำไปสู่ชัยชนะ 그래서 여러분들이 이 세상을 승리하는 방법이 뭐냐? 믿음 외에는 없습니다. วิธีการที่เราจะชนะโลกนะคะไม่มีวิธีการอื่นนอกจากการ 이 얘기는 다른 말로 하면 หรือถ้าพูดคำนี้ใหม่อีกทีหนึ่ง 우리 믿는 자에겐 기근이 와도 สำหรับพวกเราที่เป็นผู้ที่เชื่อถึงแม้การกำลังจะเข้ามา 전염병이 와도 โรคระบาดจะเข้ามา 전쟁이 와도 문제가 안 된다는 จะเข้า 거거든요. มาสิ่งเหล่านี้ไม่เป็นปัญหาสำหรับเรา 그래서요. เพราะอะไร 우리가 이 믿음의 자리, 은혜의 자리에 있는 게 감사한 เพราะ 거예요. เราต้องขอบคุณที่เราได้อยู่ในที่ของพระคุณได้อยู่ในที่ของความเชื่อ 은혜의 자리라는 게 뭐냐? การที่อยู่ในที่ของพระ 예배의 자리요, 말씀의 자리인 เพราะ 거예요. ว่าเราได้อยู่ในที่ของพระชนะได้อยู่ในที่ของการนมัสการ 그러니까 우리가 누구와 함께 하느냐가 중요한 และ 거예요. มันสำคัญมากๆเลยว่าเราอยู่กับใคร
예배의 자리가 어떤 자리입니까? สถานที่แห่งการนมัสการเป็นสถานที่ 하나님이 함께 하시는 สถานที่ 자리예요. อยู่ร่วมกับพระเจ้า 그 증거가 뭐냐? 그게 คือเรา 말씀이에요. มีพระชนะ 그걸 믿는 그 믿음이 능력이고 승리예요. และความเชื่อที่เชื่อได้นั่นแหละก็คือวิถีของเรานั่นแหละคือชัยชนะ 그래서요, 여러분들이 스스로 생각하기에 เพราะแบบนี้เราลองคิดเอง 내가 아직 믿는 은혜가 좀 부족하다 싶으면 ถ้าเรารู้สึกว่าตอนเนี้ยเรายังขาดแคลนในเรื่องของพระคุณในการเชื่อ 방법이 뭐냐? วิธีการคืออะไร 내가 믿음 없으면 믿음 있는 사람 옆에 ถ้า 앉으세요. เราไม่มีความเชื่อเราก็ไปหาคนที่มีความเชื่อแล้วอยู่ข้างเขา 믿음 있는 사람을 자주 เราก็ 만나세요. ไปเจอเขาบ่อยๆด้วยคนที่มีความเชื่อ 나도 믿음 없으면서 같이 믿음 없는 사람 만나면 ถ้าสมมติว่าเราเองไม่มีความเชื่อเราก็ไปเจอแต่คนที่ไม่มีความเชื่อ 두 배로 믿음 มัน 없어진다니까요. จะกลายเป็นว่าเราจะขาดความเชื่อไปสองเท่าเลย 그래서 เพราะแบบนี้ 결론 중에 결론은 บทสรุปหรือบทสรุป 오직 의인은요 ก็คือคนชอบ 믿음으로 산다 그랬거든요. จะมีชีวิตดำรงอยู่โดยความเชื่อ 이게 하박국 2장 4절에 기록된 말씀입니다. ข้อที่สี่ 근데 이걸 잘 이해하셔야 되는 게 뭐냐면 แล้วเราต้องเข้าใจเรื่องนี้ให้ดี 의인은 믿음으로 산다. บอกว่าคนชอบธรรมจะดำรงชีวิตอยู่โดยความเชื่อ 다시 말해서 의인과 악인의 기준이 뭐냐? ค่ะแล้วผู้ไหนทีนึงอะไรคือมาตรฐานของความชอบธรรมและความอธรรม 믿음이에요. ก็คือความเชื่อ 이 사실을 믿는 자는 의인이요. คนที่เชื่อในความจริงนี้คือคนชอบธรรม 이 사실을 믿지 못하는 자, 믿지 않는 자는 คนที่ 죄인이에요. ไม่สามารถเชื่อหรือไม่เชื่อในเรื่องนี้ก็คือคนอธรรมหรือคน 악인이에요. ก็คือความชั่วร้าย 이걸 세상 사람들이 이해할 수 เราคิดว่า 있겠습니까? เรื่องนี้คนในโลกจะเข้าใจได้ไหม 세상의 수준을 이해할 수 มัน 없죠. เป็นเรื่องที่ระดับของโลกไม่สามารถเข้าใจได้ 하나님의 수준으로 이해할 수 있는 건데 มันสามารถเข้าใจได้โดยระดับของพระเจ้า 그 하나님의 수준이 바로 하나님의 복음을 아는 และ 거예요. ระดับของพระเจ้าคืออะไรก็คือการเข้าใจในข่าวประเสริฐของพระเจ้า 그래서요, 이 땅에 불신자들한테 필요한 건 다른 게 เพราะ 없어요. แบบนี้สำหรับผู้ที่เชื่อในโลกไม่จำเป็นสิ่งอื่นเลย 하나님의 복음 그리스도를 믿는 게 다예요. เขาต้องการให้การเชื่อในข่าวประเสริฐของพระเจ้าที่เป็นพระเยซูคริสต์นั่นแหละคือทั้งหมดของเขาแล้ว 천하 없는 걸 다 가졌어도 ถึงแม้ว่าเขาจะมีทุกอย่างสิ้นทั้งโลกเลย 하나님의 복음을 믿지 않는다? แต่เขาไม่เชื่อในข่าวประเสริฐของพระเจ้า 결국은 ผลสุดท้ายแล้วเขา 다른 타국에서 나그네 같은 삶을 살다가 끝나는 거예요. เล่ร่อนนั่นเองแล้วก็จะจบลงที่เหมือนเป็นคนที่ใช้ชีวิต 여러분들이 어디 여행 가가지고 호텔 아무리 좋은 호텔 가서 잔다고 한들 สำหรับเราเนี่ยอย่างเช่นเราไปเที่ยวแล้วก็ไปที่โรงแรมที่หรูมากๆเลย 자고 나오면 끝이지. ก็หลังจากที่เราไปนอนพักที่นั่นแล้วก็ออกมาก็คือจบ 여러분들이 거기서 잤다고 해서 나중에 그 호텔 갖고 올 겁니까? ก็คือเราบอกว่าเราไปนอนที่นั่นโรงแรมหรูแล้วก่อนที่เราออกมาเราจะเอาโรงแรมกลับมาด้วยไหม 하나님의 แค่นั้นไม่ได้ 복음을 믿는 믿음만이 오직 의인이라니까요. มีเพียงแค่ความประเสริฐแล้วก็ความเชื่อที่เชื่อเท่านั้นที่ทำให้เราเป็นคนชอบธรรม 반대로요. แล้วกลับกัน 이제 저와 여러분들은 ตอน 의인이에요. นี้ทุกคนเราทุกคนที่นี่ก็คือคนชอบธรรมแล้ว 누가 뭐래도 แล้ว 의인이에요. ใครจะว่าเรายังไงเราถึงชอบธรรมแล้ว 왜냐? 하나님이 우리를 믿게 하셨고 เพราะอะไรเพราะพระเจ้าให้ความเชื่อเรา 우리를 의인으로 แล้ว 삼아줬으니까요. ทำให้เราเป็นคนชอบธรรมเรียบร้อย 근데 우리 의인도 죄를 져요. แต่ว่าเราที่เป็นคนชอบธรรมก็ยังเป็นคนบาป 하나님이 인정하는 죄가 뭐냐? บาปที่พระเจ้ายอมรับว่านั่นแหละคือบาปคืออะไร 사명을 놓치는 거예요. คือการที่เราถือศีลหน้าที่นั่นคือบาป 이 복음 안에는 ในข่าวประเสริฐ 하나님의 모든 것이 다 있는데 มีทั้งหมดของพระเจ้าเลย 모든 것을 다 พ 줬는데 ระเจ้าให้เราทั้งหมดแล้วในข่าวประเสริฐ 그 증거 중에 증거가 หลักฐานเนื้อหลักฐานคืออะไร 복음이신 이 그리스도를 통해서 여러분들이 하나님의 자녀가 ก็คือ 됐잖아요. ผ่านทางพระคริสต์ผู้เป็นข่าวประเสริฐทำให้เราได้เป็นลูกของพระเจ้า 여기에는 더 이상 추가할 게 없어야 และ 돼요. การเป็นลูกของพระเจ้าเราต้องไม่บวกอะไรเพิ่มแล้ว 하나님의 자녀가 맞다면 ถ้าเราใช่ลูกพระเจ้าจริง 혹시 대통령의 자녀고 ๆอย่างเป็นลูกของประธานาธิบดี 왕의 자녀면은요 เป็นลูกของกษัตริย์ 아니, 인간이기 때문에 부족한 게 있기 때문에 เขาเป็นมนุษย์ยังคงมีความสับสนอยู่ 더 필요한 게 있을지 몰라도 เขาอาจจะมีสิ่งที่เขาต้องการเพิ่มหรือบวกเพิ่มอีก 하나님의 자녀에겐 더 필요한 게 없어야 แต่ 돼요. ลูกของพระเจ้าก็จะเป็นต้องบวกเพิ่มแล้ว 왜냐? 하나님이 เพ 완전하시고 ราะอะไรเพราะพระเจ้าสมบูรณ์ 전능하시기 และ 때문에 พระเจ้าทรงมาถึงชีวิต 이걸로 끝나야 돼요. ฉะนั้นเราต้องจบในการเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว 근데 하나님의 자녀인데 다른 사람보다 나은 게 하나도 없다. แต่เราบอกเราเป็นลูกของพระเจ้าแต่เราไม่มีอะไรดีมากกว่าคนอื่นเลย 그게 또 현실이기도 하잖아요. มันก็เป็นสภาพการจริงด้วย 아니에요. แต่มันไม่ได้หมายความแบบนั้น 여러분들이 이 자녀라는 사실에 만족하는 순간 แล้ววินาทีที่เราพ
그때서부터 세상권 따라오는 거예요. แล้ววินาทีนั่นแหละสิ่งที่เป็นของโลกจะตามเรามา 그래서 여러분들이 사명을 내가 깨달았다는 얘기는 การที่พวกเราตระหนักในหน้าที่ 이미 나에게 모든 것으로 충분하다는 얘기예요. พอใจในทุกอย่างแล้ว 그래서 여러분들 사명 감당하려니까 그럼 또 나가서 전도해야 되고 또 뭐 맨날 이 교회 일 해야 되고 이게 아닙니다. ถึงหน้าที่เนี่ยเราก็คิดไปเป็นภาพว่าโอ้ยเราต้องออกไปประกาศทุกวันเลยต้องทำงานที่ในโบสถ์ 여러분들에게 주신 이 복음을 먼저 여러분들이 이해하고 누리는 ก่อนอื่น 거예요. ที่เราเข้าใจข่าวประเสริฐก่อนและชื่นชมในข่าวประเสริฐก่อน 그게 사명이에요. หน้าที่ของเรา 기쁨으로 이해하고 기쁨으로 누리지 않고 사명 감당하는 건 그건 사명이 เรา 아니에요. ไม่ได้ชื่นชมยินดีไม่ได้บอกว่ามีความขอบพระคุณในเรื่องนี้แล้วก็ไปทำหน้าที่นั่นไม่ใช่เป็นการทำหน้าที่จริง 그래서 여러분들이요 ๆงั้นพวกเรา 오직 복음은 하나입니다. เราต้องรู้ว่าข่าวประเสริฐมีเพียงแค่ข่าวประเสริฐ 예, 오직 복음이 예수 그리스도고 และข่าวประเสริฐเท่านั้นก็คือพระเยซูคริสต์เท่านั้น 우리의 믿음은 하나의 และ 믿음이에요. ความเชื่อที่เรามีคือความเชื่อเดียว 그 그리스도를 믿는 거. ก็คือการเชื่อในพระเยซูคริสต์เท่านั้น 그럼 그 증거가 뭐냐? และหลักฐานพยานคืออะไร 우리가요 한결같은 삶을 살 수 เรา 있어요. สามารถใช้ชีวิตที่เสมอต้นเสมอปลายได้ 특히 여자분들한테 말씀드리면요. โดยเฉพาะผู้หญิง 여러분들이 한결같은 삶을 살면 ถ้าเราต้องการใช้ชีวิตแบบเป็นผู้ที่เสมอต้นเสมอปลาย 모든 사람들이 좋아합니다. ทุกคนจะชอบถ้าเราใช้ชีวิตแบบนี้ 남자들이 예쁜 사람을 좋아하는 게 아니라 ผู้ชายไม่ได้ชอบผู้หญิงที่สวย 예쁜 말을 하고 แต่ชอบผู้หญิงที่พูดสวย 예쁘게 듣고 ฟังแบบสวย 예쁜 행동을 하는 사람을 좋아해요. แต่ทำออกมาแบบสวยงามนั่นแหละ 그건 우리 수준으로 안 돼요. แต่โดยระดับของเรามันทำไม่ได้หรอก 여러분들이 뭐 외모도 마찬가지잖아요. 내가 뭐 선택해서 나온 겁니까? ในเรื่องของสภาพหน้าตาของเราข้างนอกเหมือนกันเราเลือกแล้วต้องเกิดมาเป็นแบบนี้หรือเปล่า 그래서 그 외모는 중요하지 않아요. จริงสภาพภายนอกนะคะข้างนอกไม่ได้ 진짜 예쁜 거는 การสวยงามหรือความงามที่แท้จริง 이 말씀이 예쁘게 들리는 คื 거예요. อการได้ยินพระชนะเนี่ยอย่างงดงามเลย 그 들은 게 있으니까 แล้วเราว่าเพราะเรามีสิ่งที่เราได้ยิน 다른 사람한테 전할 수 있는 예쁜 마음을 갖는 เรา 거예요. ใช้แล้วมีคำพูดที่สามารถส่งต่อสิ่งที่สวยงามให้กับคนอื่นได้ 그 나도 모르게 예쁜 행동이 나가는 แล้ว 거예요. แบบนี้แหละเดี๋ยวการกระทำที่มันสวยงามมันงดงามมันจะออกมาผ่านทางเรา 이 가운데 있을 때 우리가요 우리한테 맡긴 이 774, 237의 이 사명이요 แต่หน้าที่ที่พระเจ้าทรงประทานให้กับเรานี้ 이게 부담이 아닌 축복입니다. เรื่องนี้ไม่ใช่ภาระหนักแต่นี่คือข้อขอที่พระเจ้าให้กับเรา 내가 어떻게 77개 지방을 책임지고 เราเนี่ยจะสามารถรับผิดชอบใน70จังหวัดได้ยังไง 내가 어떻게 주변 4개국을 돕고 เราจะสามารถช่วยเหลือ10ประเทศเพื่อนบ้านได้ยังไง 어차피 하나님이 237 정복은 하실 세계 복음만은 이루실 건데 내가 이 속에 들어와 แล้ว 있나? ก็พระเจ้าจะทำให้237ในการประกาศข่าวประเสริฐทั่วโลกสำเร็จแน่นอนแล้วเราเนี่ยจะต้องไปอยู่ในเรื่องนี้ได้ยังไง 이건 부담이 아니라 เรื่อง 축복이죠. นี้มันไม่ใช่เป็นภาระหนักสำหรับเราแต่มันคือข้อขอที่ 그래서 우리에게 이 사실을 하게 하기 위해서 แล้วเพื่อที่จะทำให้เราสามารถทำความจริงนี้ได้ 우리가 계속 법인이라는 기도 제목을 놓고 기도하잖아요. มีการอธิษฐานเผื่อเรื่องนี้ 이 법인을 통해서 ผ่านทางมูลนิธินี้ 우리의 후대들을 키우기 위해서 성교원이 열리고 เราจะให้เกิดการเลี้ยงดูเหล่าแรมแนนเกิดขึ้นมีศูนย์ภารกิจเลี้ยงดูแรมแนนเกิดขึ้น 기독교 장례식장이 열리면 เราก็จะมีการสร้างสถานที่ที่จัดพิธีงานศพแบบคริสเตียน 여러분 이 장례식장은요 การจัดพิธีงานศพแบบคริสเตียน 진짜 죽느냐 사느냐의 장소예요. คือสถานที่ที่บอกได้จริงว่าการมีชีวิตและการตายคืออะไร 복음을 모르는 사람들에게 สำหรับคนที่ไม่รู้จักข่าวประเสริฐ 진짜 죽느냐 사느냐 그 삶이 무엇인지를 깨닫게 해주는 그 장소예요. ที่สามารถบอกพวกเขาเหล่านั้นที่ไม่รู้จักข่าวประเสริฐให้เขารู้จักที่อยู่และการตายจริงคืออะไร 그냥 일반 사람들이 하는 เหมือน 것처럼 กับที่คนทั่วไปเขาทำ 장례 치르고 끝나자는 게 아닙니다. ไม่ใช่เหมือนกับคนทั่วไปที่เขาทำเพื่อมันก็จบ 이 장례식에 찾아온 사람들에게 แต่สำหรับคนที่เขาเข้ามาร่วมพิธีงานศพ 복음을 선포하는 เขา 거예요. ก็เป่าประกาศข่าวประเสริฐไปให้พวกเขา 한 번도 선포되지 않은 장례식장에 복음을 선포하는 거예요. ไปประกาศเลยในตลอดทั้งชีวิตเขาไม่เคยได้ยินเรื่องนี้ไม่เคยพูดสักครั้งเลยให้เราประกาศให้เขาได้ 그것 때문에 우리가 하는 거지. เนี่ยแหละคือเรื่องราวที่เราต้องท 복음과 관계없는 일을 우리가 하면 무슨 소용이 ำ 있습니까? เราทำเรื่องที่เกี่ยวข้องกับข่าวประเสริฐมีประโยชน์อะไร 가장 복음이 필요한 장소에 แต่เราต้องรู้ว่าสถานที่ที่จำเป็นข่าวประเสริฐมากที่สุด 가장 정확한 복음을 선포하겠다는 ส 거예요. ถานที่ต้องถ่ายทอดข่าวประเสริฐที่ชัดเจนที่สุด 그 일에 저와 여러분들이 และเพื่องานนี้แหละพวกเราทุกคน 기도를 모으는 겁니다. รวมตัวกันเพื่อที่จะอธิษฐาน
그게 하나님이요. 우리 태국에 사는 우리들에게 주신 하나님의 복음이에요. อันนี้ก็คือข่าวประเสริฐที่พระเจ้าทรงประทานให้กับพวกเราให้กับประเทศไทย 이 말씀이요. ผมก็ขอไว้เพราะฉะนั้นนี้ 저와 여러분들에게 살아있는 말씀이 되길 เพราะ 바랍니다. ฉะนั้นที่มีชีวิตอยู่ในเราจริง 영원한 증거로 남는 말씀이 되시길 ๆเพราะ 바랍니다. ฉะนั้นที่เราจะหลงเหลือกับทางที่นั้นที่นี่ 그래서 하나님은 저와 여러분들을 증인으로 부르신 줄 믿는 한 주간이 되시기를 예수 그리스도의 이름으로 축복합니다. ทุกคนในพระนามของพระเยซูคริสต์ให้เป็นตลอดทั้งหนึ่งสัปดาห์ที่เราเชื่อว่าเราถูกเรียกมาให้เป็นพยานของพระองค์ 하나님 감사합니다. อธิษฐานด้วยกันข้าแต่พระเจ้าเราขอบพระคุณพระองค์ 하나님의 복음인 예수가 그리스도라는 사실을 깨닫게 하시니 พระ 감사합니다. องค์ที่พระองค์ทรงทำให้เราตระหนักในความประเสริฐของพระเจ้าที่เป็นพระเยซูคริสต์ 그 그리스도만이 유일한 우리의 소망임을 믿고 확신하게 하여 เรา 주옵소서. เชื่อจริงๆว่าพระเยซูคริสต์ทรงเป็นความประเสริฐเดียวของเรา 그 믿음으로 내가 먼저 승리하는 한 주간이 되게 하여 เรา 주옵소서. เชื่อในขอให้เรามีชัยชนะก่อนในตลอดทั้งหนึ่งสัปดาห์ที่จะเข้ามาถึง 말씀과 기도는 반드시 응답된다는 사실을 믿고 เราเชื่อความจริงจริงว่าเราเรียกพระชนะแล้วเราอธิษฐานพระเจ้าจะให้คำตอบกับเรา 모든 것을 문제로 보는 것이 아니라 모든 것을 답으로 보는 한 주간의 증인된 삶이 되게 하여 주옵소서. ของเราที่เข้ามานั้นจะเป็นชีวิตที่เป็นพยานถึงการที่เรามองทุกอย่างไม่ได้มองให้เป็นปัญหาแต่ให้มองที่คำตอบ 예수 그리스도 이름으로 기도드립니다. ทั้งหมดนี้ในพระนามพระเยซูคริสต์ 아멘.